สิบล้อแม่งกันแรงไหวไหมเดี๋ยวสิบล้อแม่งกันแรงไปได้ขอบคุณมากพี่บอกปลาสิงห์ได้15 รถแล้วอยู่ในน้ำที่ตอนที่เอามอเตอร์ไซค์คันแดงขึ้นไปอันนั้นไม่ตกมันมีคันหนึงครับมาทำไมถึงรถเราถึงได้ไปปิวอยู่ในน้ำอย่างนั้นล่ะพี่ก็มาจากทั้งนี้น้ำก็ขามทางมาอย่างแรงเลยเขาได้ของพอดีมีพิกัพสวนมาโดยที่เขาก็ไม่รู้ว่ามีน้ำมาเขาก็มาแรงไอ้ที่นี่ก็มาก็เลยตีน้ำมาแรงเลยตีตกลงไปลงพร้อมกันเลยลงพร้อมมันใกล้คันนั้นคันเดียวขึ้นก่อนคันนั้นมาก่อนคันนี้มันตามหลังตกพร้อมกันเขาปลูกแล้วปลูกที่ตูนมันลูกไข่แล้วพอจะบอกเขามาก่อน